DE ร่วมกับกสทช.สั่งปิดสัญญาณเน็ตตัดไฟตู้กระจายสัญญาณสกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตรวจสอบเข้มบัญชีต้องสงสัยถูกระงับทันทีโมบายแบงกิ้งต้องปลอดภัยผู้ว่าตากสั่งคุมเข้มห้ามส่งสินค้าสนับสนุนอาชญากรรมทุกช่องทางกองกำลังสุรศรีคุมเข้มชายแดนห้ามส่งออกน้ำมันอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้ารัฐบาลเร่งแก้ปัญหาประชุมด่วนหามาตรการเพิ่มเติม